จากอะไรจากกรณีเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของนักร้องหนุ่มกะลานะครับที่ควงสายคนที่ไม่ใช่เมียหลวงไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยแหละก่อนหน้าที่จะมีเรื่องมีราวกันแล้วก็มีการมาพูดคุยกันในรายการของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับก็นั่นแหละถึงพี่หนุ่มเองก็เปิดใจเลยนะยอมรับเสียงหายค่ะเสียงหายแล้วฮะเสียงมาไหมฮะมาไหมฮะมาซึ่งงานนี้พี่หนุ่มก็ได้เปิดใจด้วยว่าจริงๆเนี่ยกดดันมากนะเกี่ยวกับประเด็นนี้เพราะว่าพยายามจะบอกทุกคนว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนดีอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งตัวเองจะพลาดหรือมีเรื่องอะไรอีกไหมนะครับยอมรับว่าลำบากใจรู้สึกจี๊ดเหมือนกันเพราะชีวิตตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยก็ผ่านอะไรมาเยอะเป็นคนที่เคยเฮียมาก่อนเป็นเฮียมาก่อนใช่ไหมพอมีเรื่องของหนุ่มกะลาเกิดขึ้นนี่แหละก็เลยทำให้เห็นภาพตัวเองย้อนกลับมาเหมือนกันนะหลายคนที่บอกเนี่ยหนุ่มเดียวในดวงใจอะไรอย่างนี้ตัวก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะอย่าไปเชิดชูตัวเองขนาดนั้นนะอย่านะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์พี่หนุ่มกรรชัยกันหน่อยฮะจริงๆแบบกดดันมากหนุ่มเดียวคือก็พยายามบอกไปว่าผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายหรอกอะไรเงี้ยช่วยหน่อยดิก็มีคนดีบอกว่าคือตอนนี้พอมันมีเรื่องของคนชื่อหนุ่มใช่ไหมฮะมันก็จะแบบว่าหนุ่มที่ฉันรักคือหนุ่มกรรชัยหนุ่มที่ดีที่สุดคือหนุ่มไม่ก็บอกพยายามบอกว่ามันกดดันเพราะเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะพลาดหรือเราจะมีอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยลำบากใจก็รู้สึกว่ามันก็จี๊ดมันเหมือนกับว่ามันเหมือนชีวิตเราเคยผ่านอะไรมาเยอะถูกไหมเราก็เจออะไรมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าคือคนก็รู้ว่าพี่ก็เฮียมาก่อนแหละเอาง่ายๆอ่ะในอดีตใช่ไหมมันก็บางทีมันก็เห็นภาพเราย้อนกลับมาเหมือนกันหลายคนชอบกับการเปรียบเทียบเป็นเบสอ๋อเยอะเลยค่ะแล้วครับก็มันไม่ได้คิดได้ไงมันก็แค่เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าก็คืออย่างที่บอกไปว่าคือพี่เข้าใจมนุษย์ผู้ชายว่าแบบว่าเวลาที่มันแบบอยากจะลองกำลังแบบอยากจะว่ายน้ำแต่ว่าต่อให้มีแหนมีตอสวะอะไรกูก็อยากจะว่ายอะไรอย่างเงี้ยพอโดดลงไปเสร็จปุ๊บบางทีมันไปไม่ไหวคุณก็ต้องรีบกลับขึ้นฝั่งแล้วก็เช็ดไอ้พวกแหนอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณยังดึงดันที่จะว่ายต่อไปมันก็สุดท้ายคุณก็ตายเองอ่ะมันก็จมน้ำเองเพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกชีวิตคุณได้ถูกเท่านั้นเองมีคนมาขอคำปรึกษาเยอะไหมคะพี่ลูกไม่มีหรอฮะไม่ค่อยอยากให้คำปรึกษาใครก็อย่าคาดหวังเยอะนะพี่หนุ่มเขาบอกก็หลอนอยู่เหมือนกันกลัวอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าอนาคตนั้นเราก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนาะ